คือแอนนะคะเขาก็มีความฝันว่าเขาอยากจะเป็น journalist อยากเป็น writer ชื่อดังต้องอยู่ด้วยความเงียบห้ามส่งเสียงนี่มันเหมือนแบบถูกลิดรอนสิทธิความเป็นมนุษย์แบบสุดๆอะซึ่งชั้นหนังสือเนี่ยคือของจริงอันเดิมคิดว่าอยู่ได้ไหมถ้าต้องอยู่ในห้องแบบนั้นมันอึดอัดอ่ะมันไม่มีแสงคือเราไม่สามารถที่จะทำให้ตัวเองเหมือนมีตัวตนในประเทศนี้ได้ออกไปสูดอากาศหรืออะไรเลย761 วันนะทุกคนตื่นมาลืมตาชีวิตมันก็มีแค่เนี้ยวนไปเรื่อยๆแล้วแบบมันไม่รู้ว่ามันจะสิ้นสุดเมื่อไหร่มันจะแบบไปถึงจุดไหนเชื่อว่าเพื่อนๆอ่ะต้องเคยได้อ่านหนังสือบันทึกลับของแอนแฟรงก์ตอนเด็กๆแน่ๆใช่ไหมเคยอ่านไหมเคยอ่านนะเพราะว่ามันเป็นหนังสืออ่านนอกเวลาใช่ไหมอย่างเพจซื้อมาอ่านที่มันเป็นของนานีมุกที่เป็นการ์ตูนทำให้เรารู้สึกว่าเราสนใจในเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนนี้มากตั้งแต่เด็กเราก็ไปหาซื้อไดอารี่ของจริงเขามาอ่านแล้วก็ได้ติดตามอ่านเรื่องราวของเขาผ่านทางสื่อต่างๆเรื่อยๆแล้วเมื่อก่อนที่เพจเคยมาอยู่ที่นี่เพจก็เคยได้มีโอกาสมาที่แอนแฟรงก์มิวเซียมแล้วครั้งหนึ่งเป็นที่ที่เพจค่อนข้างประทับใจแล้วก็รู้สึกทัชใจมากมันมีหลากหลายอารมณ์ในนั้นน่ะจนวันนี้ก็เลยอยากกลับมาใหม่แล้วก็แบบอยากถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆให้ทุกคนฟังคือเรื่องสงครามโลกครั้งที่2อ่ะเชื่อว่าทุกคนต้องพอรู้เรื่องบ้างอยู่แล้วไม่มากก็น้อยเนอะอาจจะมีในส่วนของที่เยอรมันบุกยึดประเทศต่างๆเรื่องทำสงครามแต่ว่าวันนี้ที่จะพามาดูอ่ะก็จะเป็นเรื่องของชาวยิวที่เขาต้องหนีจากกองทัพนาซีเพราะว่าอดอล์ฟ ฮิตเลอร์อ่ะคือเขาเกลียดคนยิวมากๆคือจะบอกว่าคนยิวอ่ะโดนเกลียดมานานมากแล้วมันก็มีหลายทฤษฎีที่ว่าทำไมคนยิวถึงแบบโดนเกลียดใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเชื้อชาติในเรื่องของนิสัยในเรื่องของว่ารวยเกินไปหรือว่าอะไรผิดก็โทษคนยิวไปก่อนแต่ที่ฮิตเลอร์อ่ะเขาไม่ชอบคนยิวมากๆเลยก็คือว่าเขาคิดว่าคนยิวอ่ะเป็นเบื้องหลังในการที่ทำให้เยอรมันอ่ะแพ้สงครามโลกครั้งที่1คนยิวอ่ะเหมือนแบบกุมอำนาจในเยอรมันมากเกินไปไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของการค้านะคะหรือว่าเรื่องของการเมืองเขาก็เลยว่ารู้สึกเขาไม่ชอบคนยิวมากๆเลยมันเลยเป็นที่มาว่าเขาต้องการขับไล่คนยิวออกไปจากเยอรมันให้ได้มากที่สุดตอนแรกก็คือให้จำกัดพื้นที่คนยิวก่อนให้อยู่ในสิ่งที่เรียกว่าเขาเรียกว่าเกตโตก็คือเป็นเหมือนชุมชนเล็กๆเป็นเหมือนสลัมที่ให้คนยิวอยู่แค่ตรงนั้นไม่ให้คนยิวทำธุรกิจโดนยึดธุรกิจหมดเลยต้องติดดาวทุกคนคิดออกเนอะดาวเดวิดไว้ที่ตัวอะไรอย่างเงี้ยคนก็ทนไม่ไหวก็เริ่มหนีออกไปต่างประเทศไปสวิสบ้างมาเนเธอร์แลนด์บ้างในประเทศที่เป็นกลางนะตอนนั้นแต่สุดท้ายเยอรมันเขาก็ต้องการจะขยายอำนาจใช่ไหมเขาก็ค่อยๆยึดพื้นที่ไปเรื่อยๆยึดไปยึดมาเอ้าเจอยิวอีกแล้วยิวที่ฉันไล่ออกมาก็มาอยู่ตรงนี้มันเลยเป็นที่มาของ Final Solution ว่าเขาต้องการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ค่ะหลังจากสงครามโลกครั้งที่1อะค่ะมันก็มีช่วงที่ฮิตเลอร์เขาติดคุกนะจากเหตุการณ์ของกบฏโรงเบียร์ช่วงเวลานั้นอะประมาณ5 ปีนะคะถ้าเพจจำไม่ผิดเขาก็ได้เขียนหนังสือเล่มนึงออกมาที่ชื่อว่าแมนคัมเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับแนวคิดของเขาว่าทำไมฉันไม่ชอบคนยิวฉันเกลียดคนยิวแล้วทำไมคนยิวต้องหมดไปจากโลกนะคะหนังสือเล่มนี้ก็คือเป็นชนวนสำคัญเลยที่ทำให้คนเยอรมันอะคอยตามเกลียดคนยิวตามฮิตเลอร์นะคะแล้วก็ฮิตเลอร์เนี่ยเขารู้สึกว่าชนชาติอารยันซึ่งก็คือคนชาวยุโรปชาวผิวขาวแล้วก็คนอเมริกันอะเป็นชนชาติที่แบบสูงที่สุดควรจะเป็นผู้คิดค้นริเริ่มแล้วก็ปกครองสิ่งต่างๆบนโลกนะคะคนยิวเนี่ยมันคือเหมือนแบบพูดง่ายๆค่ะสำหรับเขาคือเหมือนชนกลุ่มน้อยที่แบบมันจะต้องกำจัดออกไปอ่ะคือเขามีวิธีคิดค้นแม้กระทั่งว่าเหมือนมีตำราทดลองทางวิทยาศาสตร์เลยเพื่อจะหาความบริสุทธิ์ของชาวอารยันขึ้นมาเลยนะทุกคนคือมันไม่ใช่แค่แบบเรื่องเล่นๆนะคือเกลียดแบบประมาณว่าต้องแบบว่าชาติพันธุ์นี้คือต้องหายไปจากโลกจริงๆอะค่ะนั่นแหละทุกคนจากที่เล่ามาก็เป็นเหตุว่าทำไมชาวยิวจะต้องหนีออกจากเยอรมันแล้วก็หนีมานะคะซึ่งตอนนั้นเนเธอร์แลนด์เขาประกาศว่าเขาเป็นกลางทางสงครามครอบครัวแฟรงก์เขาก็เลยตัดสินใจว่าจะย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะก็มากันทั้งหมด4 คนก็จะมีออตโต้ที่เป็นคุณพ่อเนอะอีดิธคุณแม่มาร์กอตพี่สาวแล้วก็แอนค่ะ4 คนก็คือมาที่นี่นะคะและที่นี่ที่เพชรอยู่ตอนนี้ก็คือที่ที่เขามาหลบภัยร่วมกันกับคนทั้งหมด8 คนค่ะก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันคือข้างในเขาไม่ให้ถ่ายอะไรเลยนะคะก็เนี่ยเดี๋ยวเพจก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเข้าไปแล้วมีอะไรบ้าง
ก็ที่นี่ก็จะเป็น audio tour เป็นหลักเลือกภาษาตามที่ต้องการได้เราก็เลยเป็นภาษาอังกฤษนะคะอารมณ์เหมือน walk through ไปแต่ละห้องพอเข้าไปห้องแรกเขาก็จะเล่าเรื่องของสงครามคร่าวๆก่อนว่ามันเกิดสงครามโลกครั้งที่2นะตามที่เพจเล่าไปเลยว่าชาวยิวก็คือถูกริดรอนสิทธิ์ต่างๆเนอะต้องอยู่ในบริเวณที่อยู่ได้ออกมานอกบ้านช้อปปิ้งได้แค่เวลานี้นะคะโดนยึดธุรกิจนู่นนี่นั่นเขาก็รู้สึกเขาอยู่ไม่ได้แล้วก็เลยต้องหาทางหนีประเทศที่เป็นกลางตอนนั้นก็มีพวกเนเธอร์แลนด์แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์นะแต่ครอบครัวแฟรงค์เนี่ยเขาเลือกที่จะย้ายมาที่เนเธอร์แลนด์นะคะคนที่ย้ายมาที่นี่คนแรกเลยก็คือคุณพ่อคุณออตโต้ส่วนลูกอะค่ะแอนกับมาร์กอตเขาไปอยู่ที่อาร์เคนก่อนที่บ้านญาติแล้วก็ต้องไปเรียนโรงเรียนนู่นนี่นั่นเป็นโรงเรียนของคนยิวด้วยนะทุกคนแต่พอย้ายมาที่เนี่ยเขาก็มาเริ่มธุรกิจใหม่ที่นี่นะคะเป็นบริษัทที่ขายเหมือนเพกตินชื่อเดี๋ยวขึ้นชื่อข้างล่างให้อ่านไม่ออกเป็นเหมือนบริษัทของพี่เขยเขาอะค่ะของคุณพ่อก็เหมือนมาเปิดสาขาที่นี่ก็เริ่มธุรกิจที่นี่เขาก็รู้สึกโอเคนี่เหมือนมันเป็น fresh start ใหม่สำหรับเขานะที่นี่เหมือนเขาไม่ได้โดนจำกัดสิทธิ์อะไรแล้วก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะคะจนถึงวันหนึ่งก็คือนาซีก็มาบุกแล้วแหละถึงแม้ที่เนี่ยจะดีแคลร์ว่าเขาเป็นกลางก็ตามแต่ว่าเยอรมันนาซีคือเขาก็ไม่สนอะกลับมาสู่เหตุการณ์เดิมๆชาวยิวก็เริ่มถูกไล่ล่าโดนนู่นนี่นั่นแล้วเขาก็เริ่มคิดหาแผนการแล้วจะทำยังไงดีแบบให้ครอบครัวปลอดภัยนะคะคุณพ่อก็จะยื่นเรื่องว่าขอลี้ภัยไปที่อเมริกาแล้วแหละก็ไปทำเรื่องที่รอตเชอร์ดัมแต่ว่าสำนักงานโดนบอมเอกสารต่างๆก็คือหายไปหมดเลยคือไม่เหลือเลยฉะนั้นการที่จะไปอเมริกาคือเป็นไปไม่ได้แล้วเขาก็เลยมองว่าที่อันตรายที่สุดคือที่ปลอดภัยที่สุดก็คือที่นี่นั่นแหละเขาก็จะหลบที่นี่แล้วก็เหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เขาตัดสินใจว่าจะต้องแบบซ่อนแล้วก็คือมาก่อนนะคะที่สาวคนโตโดนเรียกไปที่ค่ายแรงงานแล้วแต่ก็ดีว่าไม่ได้ไปคุณพ่อเหมือนต้องจัดการเซตอัพทุกอย่างนะคะให้เหมือนว่าเขาหนีไปที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วเหมือนแบบเอกสารนู่นนี่เหมือนหนีไปอย่างรวดเร็วแต่จริงๆก็คือมาซ่อนตัวอยู่ที่นี่นะคะเขาก็จะให้เรา walk through ไปเรื่อยๆจนถึงเดินฟังไปแล้วก็จะเหมือนถึงตรงที่เป็นชั้นหนังสือเนาะซึ่งชั้นหนังสือเนี่ยคือของจริงอันเดิมนะเขาเขียนว่าอย่าจับนะทุกคนซึ่งเพจก็เห็นคนจับคือจับทำไมไม่เข้าใจเปิดประตูเข้าไปแล้วเราก็จะได้เดินขึ้นไปซึ่งแบบบันไดดัชมันแคบมากเลยเนาะแคบมากและเสียงเอียดอาร์ตสุดๆคือแบบต้อง imagine นะว่าคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้มันไม่ใช่แค่ครอบครัวแฟรงค์แต่มีครอบครัวของเพื่อนๆเขาด้วยนะคะเป็นเพื่อนร่วมงานของพ่อตระกูลแวนพาวแล้วก็มีหมอฟัน1คนที่ย้ายมาอยู่ทีหลังฉะนั้นก็คือ8ชีวิตที่อยู่ในนี้นะคะเป็นเวลา761วันนะทุกคนต้องอยู่ด้วยความเงียบห้ามส่งเสียงไม่แทบจะแบบคือไม่ได้ออกไปสูดอากาศหรืออะไรเลยตอนเด็กๆที่เพชรอ่านหนังสือเพชรรู้สึกว่าเราไม่ได้คิดอะไรเยอะแต่พอเหมือนพอเราโตขึ้นแล้วเรากลับมา experience วันใหม่เรารู้สึกว่าแบบนี่มันเหมือนแบบถูกริดรอนสิทธิ์ความเป็นมนุษย์แบบสุดๆว่าแบบคุณอยู่แค่นี้แล้วแบบตื่นมาลืมตาชีวิตมันก็มีแค่เนี้ยวนไปเรื่อยๆแล้วแบบมันไม่รู้ว่ามันจะสิ้นสุดเมื่อไหร่มันจะแบบไปถึงจุดไหนคิดว่าอยู่ได้ไหมถ้าต้องอยู่ในห้องแบบนั้น2 ปีมันอึดอัดมันแบบมันไม่มีแสงคือเราไม่สามารถที่จะทำให้ตัวเองเหมือนมีตัวตนในประเทศนี้ได้ซึ่งมันลำบากมันก็ต้องมีคนช่วยเหลือเขาเนอะเวลาที่เขาซ่อนตัวก็จะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณพ่อเนี่ยแหละช่วยส่งเสบียงจะต้องไปเหมือนแบ่งอาหารแบบจากบัตรคือมันจะมีเป็นคูปองอาหารสมัยนั้นจากแบล็คมาร์เก็ตก็คือต้องแบบเอาอาหารมาให้ได้ซึ่งมันมีไม่เยอะฉะนั้นต้องกินอย่างแบบประหยัดสุดกินแค่กินเพื่ออยู่จริงๆคือแอนนะคะเขาก็มีความฝันว่าเขาอยากจะเป็น journalist อยากเป็น writer ชื่อดังตรงกับสิ่งที่เขาอยากทำพอดีคือคุณพ่อก็ให้ไดอารี่เป็นของขวัญวันเกิดตอนอายุ13 ปีนะคะวันแรกที่เขาเริ่มเขียนก็คือ12 จูน 1942ค่ะก็เขียนมาเรื่อยๆจนถึงวันที่ก่อนโดนจับนิดนึงวันที่โดนจับได้นี่ก็คือวันที่4 ออกัส 1944ไดอารี่เนี่ยโชคดีมากว่ามันตกอยู่ที่พื้นแล้วก็ผู้ช่วยคุณพ่อค่ะเขาเก็บไว้แอนกับมาร์กอตเนี่ยก็โดนส่งไปที่ Bergen-Belsen Concentration Camp อยู่ทางตอนเหนือของเยอรมันซึ่งเป็นที่ไฮจีนแบบแย่มากสกปรกมากไม่มีการจัดการระบบอะไรเลยก็คือคนเสียชีวิตเพราะว่าไม่สบายติดเชื้อเยอะแอนกับมาร์กอตก็คือเป็นหนึ่งในนั้นทุกคนคือเขาเสียชีวิตก่อนที่แบบพันธมิตรจะมาแบบปลดปล่อยไม่นานเลยนะแบบคือมาก่อนเสียชีวิตก่อนซึ่งเราก็เข้าใจนะในมุมมองน้องสาวว่าถ้าพี่สาวเราตายไปแล้วมันชีวิตมันแบบมันสิ้นหวังไปหมดแล้วเนอะมันแบบมันไม่รู้จะยังไงแล้วแบบเสียเพื่อนสนิทพ่อแม่ก็อยู่คนละที่เราไม่รู้พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ไหมสุดท้ายแอนก็เสียชีวิตนะคะคนที่รอดชีวิตกลับมาก็คือมีแค่คุณพ่อคนเดียวคุณพ่อก็คือเหมือนแบบจริงๆเหมือนตายทั้งเป็นเพราะว่าแบบ
ครอบครัวไป ไปหมดเลย แล้ว อะ ไปแบบไม่ได้ดี ใช่ก็คือเขาบอกว่าเขาเหมือนใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ตามหาว่าแบบลูกสาวจะกลับมาไหมเพราะเขารู้ว่าอีดิทอะค่ะภรรยาเสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งวันที่ได้รับจดหมายทางการว่าเสียชีวิตอะคือแบบโหมันไม่เหลืออะไรแล้วเนอะแล้วไดอารี่เล่มเนี้ยก็คือได้รับการส่งต่อมาจากผู้ช่วยคุณพ่อแหละเขาเอามาให้ทีหลังพ่อก็คือแบบทำใจสักพักกว่าจะได้ยอมทำใจได้ว่าจะอ่านอะก็เลยเลือกที่จะตีพิมพ์แล้วก็อยากสเปรดเอาเรื่องเนี้ยไปทั่วโลกไดอารี่หรือการบันทึกของมนุษย์ในช่วงนั้นอะเพชรว่าแบบมันก็คือสิ่งที่แบบสำคัญแล้วก็เรียลที่สุดแล้วเนาะ มันคือการแสดงออกอย่างเดียวที่เขาสามารถทำได้ ใช่ใช่มันก็มีแบบทฤษฎีต่างๆว่าใครคือคนแจ้งวะเฮ้ยหลบอยู่ขนาดเนี้ยมันก็มีทั้งหมด6ทฤษฎีอันแรกก็คือเป็นผู้จัดการโกดังนะคะที่ตึกอันที่2ก็คือภรรยาของผู้ช่วยผู้จัดการโกดังอันที่3ก็คือมีคนหนึ่งที่เป็นชาวยิวเนี่ยเขาเหมือนแบบเป็นยิวล่ายิวอะเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดอะก็ส่งชื่อคนยิวให้นาซีเป็นร้อยๆคนเลยต่อมาก็คือเป็นนาซีชาวดัตช์ที่ก็ชอบล่ายิวเหมือนกันแล้วก็สุดท้ายเป็นคนยิวคนหนึ่งที่เขาต้องบอกที่ซ่อนของที่ครอบครัวอื่นเพื่อแลกกับความปลอดภัยของครอบครัวตัวเอง แล้วก็คือเจ้าหน้าที่ที่เขามาตามจับเนี่ยฆ่าตัวตายและเอกสารต่างๆ ก็คือตายไปพร้อมกับเขาฉะนั้นมันก็แบบไม่มีใครรู้ความจริงได้เลย มันมีหนังเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้หลายอันนะที่แบบเพจดูแล้วเพจก็รู้สึกแบบประทับใจแล้วก็ทัชใจแบบไม่ใช่ประทับใจสิหดหูใจมากกว่าแบบ ก็เรียกว่าได้รู้เรื่องจริง ใช่ A Boy in a Strip Pajamas ก็เนอะอันนั้นคือแบบจุก เบอร์ไปเลย มาก ดิ่งอย่างนี้เลย ดิ่งจริงแล้วก็แบบ Life is beautiful อันนี้ก็ ใช่ ช็อกเนาะ The Pianist ใช่ The Pianist ก็เศร้า แล้วก็มี Zookeeper Wife นะคะ Seven Year in Tibet ก็สนุกที่แบรดพิตต์แสดง อันนี้ก็ลองไปตามดูกันได้นะหนังสือ Diary Anne Frank เนี่ยมันก็มีพิมพ์ไปทั้งหมด70 กว่าภาษาเลย ภาษาไทยมีนะคะลองไปหาอ่านกันได้เชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้เรื่องไม่มากก็น้อยแหละเนอะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้ทุกคนได้เข้าใจเรื่องมากขึ้น ทุกสิ่งเหล่านี้ที่เขาทำออกมาไม่ว่าจะเป็นมิวเซียมหรืออะไรต่างๆอ่ะมันเพื่อให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ว่าควรจะเรียนรู้อะไรจากประวัติศาสตร์บ้างนะคะก็หวังว่าจะไม่มีการเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำอีกเนาะคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย Poor me, sorry. Sorry, I was just...